ติมกี่อัน3 อันแล้วมียางกี่เส้นลองดูสิยาง6 เส้นยาง6 เส้นนะอุปกรณ์เท่านี้เด็กๆก็จะทำเป็นออกมาเป็นรูปแบบนี้อันนี้ให้ดูก่อนเลยว่าสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าบางคนดูปุ๊บแล้วเข้าใจทันทีเลยใช่ไหมว่าทำอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นไม้ไอติม